เข้าเฮ้ยมึงเพื่อนมึงอ่ะสวัสดีเพื่อนมึงหน่อยสิลิงแม่เยี่ยมพ่อมึงตายอะไรอ่ะยุ่งกับกูจังเลยอะไรประมาณนั้นแหละเอ๊ะมือดิเอามือไม่ได้ตีนฮัลโหลสวยดูดิมูโอ้ขามันมีลายสีเลยเฮ้ยมันสนใจเลยเหรอเบื่อเลยเหรอชีวิตนั่นน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอรันทดขนาดนั้นเลยเหรอไม่สนใจกูเลยอ่ะยิ้มหน่อยเมียวเหมือนแมวเลยอ่ะไหนไอ้พวกนี้ขี้เล่นนะพวกนี้ปิดClose till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. ตรงนี้คือจุดของที่เหมือนจุดที่มันมีอะไรนะเหมือนในการ์ตูนอะมาดากัสการ์มาอยู่รวมกันด้วยอะมีม้าลายด้วยมองไม่เห็นว่าต้นลายเอาไกด์แนะนำส้นตีนอะไรหน่อยสิครับตอนแรกตรงนี้มันเป็นนกกระจอกที่เฮ้ยเอาไอ้นัทไอ้กูถ่ายพี่เอามึงเป็นไกด์ยังไงมึงไม่แนะนำสถานที่เลยคือนี้ครับนี่เราจะมาแลกกันนะครับเราจะมาแลกกันคุยแรกตัวใหญ่เวอร์โอ้มาแลกเด็กควายวะเนี่ยใหญ่กว่าควายเฮียตาถั่วปะเนี่ยนัดมึงอะแรดผอมแล้วมันอย่างนี้เลยมันเหมือนผอมนะเลยเฮ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะดิแรดเนาะวันนี้เรามาแลกกันลืมเอาขาตั้งกล้องมาก็จะลำบากอย่างนี้แล้วนะแรดน้อยมึงอะไม่น้อยมึงอะไม่น้อยมึงอะเสื้อแดงๆเลยแรดมากเสื้อแดงเดี๋ยวกูเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเป็นสีทองเพราะกูมา2 ตัวไอ้สัตว์ระวังแรดใส่มึงนะฮะสีบ้าไอ้เกียร์แม่งอันนู้นก็แดงหมดเลยเดี๋ยวเดินสีบ้าเฮ้ยหมาลายไม่เอาอ่ะมันไม่ได้เฮ้ยหมาลายทำไมสีมันไม่สีขาววะมันออกสีน้ำตาลแล้วนะแก่แล้วไม่มันเลอะดินดิเก็บพุงหน่อยไงเล็กถึงโตนะค่อยเดินไปค่ะเฮ้ยทำไมมันผอมจังวะตายแล้วนอนนี่ลูกคนนี้นกกระจอกเทศอุ้ยตูดหายอะตูดแบ่งโอ้ลูกต่อไปเราจะไปดูสิงโตขาวกันนะคะดูตัวอะไรอะควายเหรอนัดควายเนาะตัวผอมดีควายป่านี่ไงในพวกแอฟริกาเรามารวมกันอย่างนี้เลยนอนเปื่อยเลยเหี้ยทำไมหัวโดนไถอย่างนั้นน่ะมันนอนเปื่อยเลยมึงหัวมันโดนไถอะมึงดูดิเหมือนคนตัดผมเหมือนว่าตัดผมผิดมาหรือมันไม่สบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเขียนว่าห้ามเข้าไอ้สัตว์ ประตูเปิดไม่เข้าอ่ะ เขียนว่าห้ามเข้าเฮ้ยมึงเพื่อนมึงอ่ะสวัสดีเพื่อนมึงหน่อยสิ เฮ้ยลิงแม่ง เยี่ยมพ่อมึงตายเป็นไงล่ะไอ้เฮียนัดกูได้ช็อตเด็ดลง YouTube ก็วันนี้แหละ ขนาดตัวเล็กยังโง่เลยยัดแม่ขนาดตัวเล็กยังโหดอ่ะอย่าไปใกล้มันนะดีพอแล้วมั้งกระโดดตกกูจะได้ช็อตเด็ด2 ช็อตนัดเดี๋ยวกูลง YouTube แล้วกูจะแท็กไปหามึงนะ แม่งแตกหัวกูอยู่แล้ว ดีมิงโก้น่ารักเนาะห่านเลยเนาะแบบร้องเหมือนห่าน เนี่ยเขาเรียกถ่ายแบบใกล้ชิดเนี่ยสวยไหมตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะนี่โอ้ยสวยแล้วลูกสวยสวยนี่ไงล่ะเห็นตัวนี้นัดตัวนี้ยืนโยคะมึงยืนขาเดียวต่อไปหมีน้ำรังผึ้งปลอมหรือเปล่าหมีนิ้ว ใช้โดนช็อตหลับหมดแล้วมั้ง อุ้ยไม่สนใจเขาเลยอ่ะหันไปตรงนู้นอย่างเดียวเลยอ่ะ ควาย มีครับก็มาหามีนะมีไม่สนใจเขาหน่อยเหรอมี ไอ้นั่นก็ค้างดูเลย มีไอ้เหี้ยนัดมาทีเดียวไม่หันว่ะ เพื่อนโดนไปกี่หลุมมาเพื่อน บอกกูจะนอนไอ้สัตว์ ดูไอ้นั่นนั่งหลับกลัวโดนไฟฟ้าช็อตจนหลับหมดแล้ว ไปเฮ้ยมึงถ้าไปนี่มันจะโผล่ไหนอะสถานที่ต่อไป In your eyes, there's a heavy blue. One to love and one to lose. Sweet divine, the heavy truth. What do I want? Don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. เบิร์ดอะไร เบิร์ดธงชัยเฮ้ยเนี่ยร้านของฝากเบาๆก็มีแม้เราจะนั่งพักกันนั่งกินน้ำก่อนเฮ้ยนั่งพักกินน้ำก่อนนั่งได้ปะเนี่ยนั่งได้อุ้ยเปิดให้เขาด้วยดีฮะ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ไก่ปะเนี่ย ไปบอกคุกพ่อมึงเป็นนก การมาสวนสัตว์นะคะเราต้องฝึกกองคือมึงต้องแข็งแรงอะมึงถึงจะมาได้ทำไมอย่างนั้นมันก็จะหกมึงคือไปดูตัวพวกนู้นดิไปเปิดเลย ยุง ไม่ต้องซูมซูมมันไม่ชัด เอาลงอีก เนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ไปถ่ายรูปเด้อถ่ายรูป นอนดินอนไหนอ๋อเห็นแล้วดำซะดูดิ ใช่นกพิราบไหม ไม่ใช่ นกพิราบนะ ไหวไหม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 ถึงจุดไหนเองโอ้ย เป็นไรนะ น่ะ กล้วย โอ้นู่นหัวฟูเป็นป้าเลยมึงนะยืนนิ่งเลยห้ามเคาะกระจกอีสัตว์ป้ายโคตรใหญ่ไม่ดู ไม่เห็น เฮ้ย อันนี้เขาเรียกอะไรวะจิ้งจก โหนกโคตรเยอะเลยอ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไง มีตัวเดียวเนี่ย นกแก้วยังเชือกอะไรกับปูแหละมึงนี่อุ๊ย ตระกูลพวกพวกกระรอก สวัสดีมึงเป็นใครกูไม่รู้ที่รู้กูมองฟ้าอยู่มองนกอยู่กูหานกมาเป็นเพื่อนไอ้ไปดีกว่าไหนมึง ใจเลย นี่ไงสวัสดีเธอ น่ารักมากเลยเฮีย เหมือนลิงเนาะหน้ามันอะ ไอ้ตักกะลิงอะแหละ เหรอลิงเหรอไหนอ่ะไม่เห็นป้าย นี่ไง มันเขียนว่า Common นะ Common Monoset มีหลายตู้จัง เมียวเฮ้ยไปทำอะไรในป่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าอะไรประมาณนี้ปะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจออะไรไม่รู้อยู่ใต้ดิน แล้วก็หยิบแล้วก็เดินไปเสาะหาแป๊บ แล้วมันก็ไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยทะเลาะกับต้นไม้เหรอ ทะเลาะกับขอนไม้ โอเค น
น้าแค่ไหน จุด เร็วๆพูดซื้อด้วยเอาถั่วWhat the fuck ดึงเลยดึงตัวนี้ออกไปเลย好，那个还要把个树修的，长条了啊。不敢，你干嘛呢？ไปให้ขุดรูนัดกูดูหน้ามันแล้วเหมือนมึงเนาะ ดูดิดูตัวโน้นมึงดูข้างบนเอาดูมันสะอึกดูมันเหมือนเต้นเลยอ่ะ ไอตัวนี้ตัวท็อปประจำนี่ดารานู่นดาราประจำนี่โซแล้ว นี่มันยืน เสียงอะไรวะเฮ้ยกระโดดนี่กูโทรศัพท์กูปิวเลยนะต่อไปเราก็จะไปดูช้างเล่นน้ำดูนี่เลยสวนแสดงช้างนั่นเองช้าง สามารถเดินทางได้ไกลได้ถึง20 กิโลเมตรดีครับแล้วก็เห็นเขาพูดอย่างตัวโตอย่างนี้เป็นจริงแล้วทุกช้างสามารถ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนนะคะ เราจะไปด้านล่างกัน ไปด้านล่างกัน ไปกับภายใน1 วันนั่นเองครับแล้วก็มีอาจารย์ครับว่าอยู่ที่เราจริงที่ตึกผิวนั่นเองครับบริเวณในหูที่ยาวกว่าขาหลังกระดิ่งครับเวลาที่เราจะสังเกตว่าเท้าหนักเป็นเอกครับในส่วนของรอยเท้าหน้าดีครับคนไทยนำมาเรียกว่าผู้เดินตัดหน้าเป็นส่วนของครับช้างหน้าผู้กับตาเราเลยครับในส่วนนี้เรียกว่าเป็นช้างเท้าเดินนั่นเองครับก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างตัวช้างในส่วนของเท้าช้างกับส่วนที่จริงครับในส่วนของบุคลากรช้างก็มีน้ำหนักที่ต่อมากของร่างกายคือในส่วนของกระดูกต่างๆทั้งหมดของร่างกายด้วยในส่วนนี้นะครับที่มีเกณฑ์ค่าในทั้งหมดตามร่างกายแค่40,000 เท่านั้นเองครับช้างที่ยังลงเรืออยู่ก็เป็นในส่วนของการพิจารณาของช้างที่เขียนเองครับก็มีข้อแตกต่างอยู่ในการลดและจุดนี้ครับที่6,000 กิโลขึ้นไปนั่นเองครับมีทุกที่โชว์กัน22 คู่ขึ้นไปครับเอามาที่ใหญ่ช้างที่เขียนเป็นเท่า2 เท่าจะรู้ได้การดูช้างเล่นน้ำนะคะ แล้วก็จะมาดูช้างกินกล้วยกันแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป